ที่ All New Aerox 2025 ครับตอนนี้นะก็เตรียมเปิดในประเทศไทยแล้วผมจะได้ลองขี่มันเป็นครั้งแรกครับในสนาม Impact Speed Park นะครับเป็นสนามโกคาร์ทนะแต่ว่าก็คือทาง Yamaha นะครับเขามองว่ารถคันนี้คือรถ Super Sport Automatic ดังนั้นเพื่อการสะท้อนภาพที่ดีเลยเนี่ยก็คือให้สื่อนะครับได้มาขี่ในสนามแข่งเช่นนี้เลยนะครับก็ผมจะเลือกตัวนี้เลยก็คือที่เป็นลายสีไฮไลท์นะครับที่เป็นสีเงินตัดด้วยน้ำเงินเช่นนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเพราะว่า Aerox ใหม่เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนด้วยกันต้องบอกว่าหลายจุดเหมือนกันนะครับทั้งในส่วนของแกนโชคหน้าที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็เรื่องของเครื่องยนต์นะครับไส้เครื่องยนต์ทางด้านในที่มีการปรับปรุงในส่วนของตัวดันโซ่ราวลิ้นนะครับเป็นแบบไฮดรอลิกก็คือยกเครื่องจาก NMAX มาใส่นั่นแหละอัปเกรดนิดหน่อยแล้วก็ท่านั่งเนี่ยเขาบอกว่าท่านั่งเขาจะให้เราขี่ได้แบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวอันนี้เราจะมาลองขี่ให้ดูกันนะครับว่าเจ้าAerox ใหม่เนี่ยจะมีสมรรถนะยังไงบ้างนะครับแต่เนื่องจากผมไม่ได้เอาเลสซิ่งสูตรมานะก็เลยแบบใส่เป็นชุดทั่วไปสนับอาจจะแบบไม่ได้ขี่ทำความเร็วมากนักนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันจุดแรกที่ผมเห็นเลยก็คือในเรื่องของตัวมาตรวัดนะครับเขาเปลี่ยนมาตรวัด LCD ใหม่แล้วก็ปรับองศาให้ชันเข้ามาหาผู้ขี่ทำให้เราแบบเรียกว่ามองเห็นได้แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะเดี๋ยวต้องลองดูกันนะครับผม
เราขอถามหน่อยแล้วกันเมื่อกี้เราถามคนที่ยังไม่ได้ขี่เขาตื่นเต้นมา12 กะโหลกแล้วจาก10